วัสดีค่ะนิวกินแซ่บชาแนลพี่น้องมาหากินก๋วยเตี๋ยวน้ำเย็นนิ้วค่ะมาวันนี้นิวได้ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเส้นเล็กลูกชิ้น แล้วก็อันนี้อันนี้ใส่ใส่ใส่เต้าหู้ไปด้วยนะคะพี่น้องอันนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วค่ะแต่พริกป่นปรุงเครื่องปรุงทุกอย่างอืมอืมได้สอนหน่อยมาว่าเสียวสอนยังไงมาใส่แคบหมูมานั่นพี่น้องแคบหมูกรอบหน่อยกินได้บ่ล่ะค่ะลงอยู่ค่ะมาค่ะพี่น้องจับกันมาจับไปเอาถ้วยมาห้องไปเอาถ้วยมาห้องกินค่ะห้องห้องเป็นแบบนี่เห็นหอนอ้าวอืม
ห่อนพี่น้องเป็นแบบเส้นเล็กเก็บความห่อนไปยังมันล่มได้ดีแซ่บก๋วยเตี๋ยวเห็ดเองพี่น้องแซ่บต้องเห็ดดีถูกใจแซ่บปูมาถั่วพี่น้องค่ะเส้นนั้นเส้นเล็กนี่แบบเก็บความห่อนได้ดีขนาดขอโทษขออภัยเพื่อมาสุภาพเรียบร้อยพี่น้องค่ะมันนี่ก๋วยเตี๋ยวค่ะเส้นเล็กเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อเส้นเล็กค่ะลูกชิ้นกะ
แซ่บค่ะแต่ว่าสวยไงกับคลิปนี้ก็ยังบ่หมดขยองเดียวกับไปกินต่ออยู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะก็ฝากพี่น้องสำนึกล่ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำค่ะสวัสดีมีความสุขทุกคนค่ะขอบคุณค่ะ